ผ่น floppy disk แบบนี้นะครับผมรูเสียบเมมโมรีเนี่ยครับเยอะไม่หมดนะครับสล็อตมีกว้างบ้างยาวบ้างบางบ้างนะครับผมซึ่งเรางงมากนะครับผมถ้าพูดถึงยุคแรกนะครับผมสื่อบันทึกข้อมูลก็จะเป็นอนาล็อกแบบนี้นะครับเป็นม้วนฟิล์มนะครับผมโคนิก้าอัลฟาฟูจิฟิล์มแล้วก็โกดักนะครับผมแต่พอยุคที่2เนี่ยครับผมเราทลายสิ่งพวกนี้หายไปหมดเลยครับเข้าสู่ยุคดิจิตอลสวัสดีครับชาวศิวิไลซ์ไอทีครับพบกับพุทธอีกแล้วนะครับผมก่อนอื่นที่จะฟังคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องศิวิไลซ์ไอทีด้วยนะครับเราจะย้อนอดีตเอาเทคโนโลยีอะไรมารีวิวให้ชมนะครับผมตามมาดูกันเลยเพื่อนๆพี่ๆน้องๆน่าจะน้องๆมากกว่านะเคยแปลกใจไหมเวลาเราไปร้านถ่ายรูปนะครับผมหรือเราไปเจอคอมพิวเตอร์เก่าๆครับที่มันจะมีไดรฟ์ตัวหนึ่งครับผมที่ไม่ใช่ไดรฟ์แผ่นดิสก์นะครับผมมันจะเป็นช่องเยอะๆอย่างเงี้ยครับเป็นช่องเยอะเต็มไปหมดเลยเราสงสัยมากเลยว่ามันเป็นช่องอะไรนะครับผมแล้วมันก็ชื่อว่าการ์ดรีดเดอร์นี่มันก็เอาไว้อ่านการ์ดนะครับผมทำไมมันมีการ์ดเยอะมากมายหลายชนิดนะครับผมเดี๋ยวเรามาติดตามดูในคลิปนี้นะครับผมเพื่อให้เข้าใจมากขึ้นครับสื่อบันทึกข้อมูลดิจิตอลชิ้นแรกๆที่เรารู้จักกันก็คงหนีไม่พ้นแผ่น floppy disk แบบนี้นะครับผมซึ่ง Sony เขาเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีตัวนี้อยู่แล้วเขาก็เลยออกกล้องดิจิตอลรุ่นแรกที่เป็น Sony Mavic ขึ้นมาซึ่งข้างหลังกล้องตัวนั้นใส่แผ่นดิสก์อย่างนี้นะครับ wow. บันทึกข้อมูลแต่มันก็ไม่เกิดความสะดวกสบายเพราะว่ามันบันทึกข้อมูลช้ามากแล้วก็แผ่นหนึ่งก็เก็บรูปได้น่าจะแค่16รูปอะไรอย่างเงี้ยครับผมน้อยมากเลยครับถัดมาในยุคปี 2000 นะครับผมเพื่อแก้ไขปัญหาของดิสเกตตัวนั้นนะครับผมก็เลยเกิดการคิดค้นสิ่งที่เรียกว่า Memory Card นะครับมาเป็นสื่อบันทึกข้อมูลชิ้นใหม่นะครับผมโดย Sony นะครับผู้นำเทคโนโลยีการถ่ายภาพนะครับผม Cybershot เขาก็จะเชื่อมั่นในเทคโนโลยีของเขานะครับผมสื่อของเขายี่ห้อ Sony เลยนะครับผมจะต้องใส่ Memory Card ที่ชื่อว่า Memory Stick นะครับผม wow. มีตัวอย่างให้ดูหลายตัวนะครับตัวนี้ด้วยนะครับผม Memory Stick จะรูปร่างแบบนี้ครับนี่จะมีตัวแปลงจากตัวเล็กเป็นตัวใหญ่นะครับผมเวอร์ชันแรกๆหรือตัวแปลงจาก SD card นะครับผมเสียบ SD เข้าไปแล้วก็แปลงกลายเป็น Memory Stick ได้ครับผมส่วนคู่แข่งสำคัญของ Sony นะครับก็คงหนีไม่พ้น Panasonic นะครับผมซึ่ง Panasonic เขาได้พัฒนากล้องร่วมกับ Leica นะครับผมตัว L ตัวนี้เลยนะ wow. Leica ซึ่งบริษัท Panasonic เนี่ยก็มีมาตรฐานของตัวเองนะครับผมได้คิดค้นตัว Memory Card มานานแล้วนะครับผมแต่ชื่อมาตรฐานเขาก็คือ SD card ครับลักษณะของ SD card จะเป็นคาร์ดแบบนี้ครับผมที่ยุคแรกนะครับผมแล้วก็จะมีเป็นตัวมินิ SD card นะครับผมอันนี้ก็จะทันในช่วงมือถือโนเกียนะครับผมพวกโนเกีย N95 N72 N อะไรพวกนี้นะครับผม90ก็จะใช้พวกมินิ SD แล้วก็วิวัฒนาการไปจนถึงตัว Micro SD นะครับผมซึ่ง Micro SD ตัวนี้ก็มีความจุถึง2 กิกะไบต์ในเวอร์ชันปกตินะครับผมแล้วก็มี SDH4 High Capacity ในช่วง4 กิกนะครับผมจนถึง32 กิกแล้วก็ในยุคปัจจุบันที่เราใช้กันนะครับวิวัฒนาการมาถึง SDH4 นะครับผม Micro SDH4 ตัวนี้นะครับผมซึ่งมีความจุมากกว่า64 กิกขึ้นไปนะครับผมค่ายญี่ปุ่นยังไม่หมดแค่นี้นะครับผมคู่แข่งสำคัญและที่เรารู้จักกันดีก็คือ Canon นะครับผมและ Nikon ครับ2บริษัทนี้เขาเชื่อมั่นในสิ่งที่เรียกว่า Compact Flash ครับ wow. นี่นะครับผม Compact Flash อันนี้เป็น
card memory card ที่ยังใช้กันอยู่นะครับผมในกล้อง full frame ในกล้อง professional ด้วยความเร็วโอนถ่ายที่สูงมากนะครับผมและการพัฒนาอย่างต่อเนื่องแต่ลึกๆในเทคโนโลยีของ compact flash เนี่ยครับผมมันมี drive ตัวหนึ่งของ IBM ชื่อ micro drive ครับเป็น drive ที่ถ้าคนใช้ iPod รุ่นแรกๆแกะ iPod ออกมาก็จะเจอ drive ตัวนั้นเป็น drive 1 นิ้ว ซึ่งขนาดพอดีกับตัวนี้เลยครับแต่หนากว่าอีกนิดนึงนะครับผมแต่ผู้พัฒนากล้องชั้นนำนะครับก็ไม่หมดแค่ Panasonic Sony นะครับผม Nikon Canon ก็ยังมีค่าย Fuji และ Olympus นะครับที่เรารู้จักกันดีนะครับผมก็ค่าย Fuji และ Olympus เขาใช้ในช่วงแรกครับเขาใช้สิ่งที่เรียกว่า Smart Media ครับ Smart Media ตัวนี้บางมากนะครับเหมือนซิมการ์ดเลยหาดูได้ยากมากนะครับผมแล้วก็ต้องเก็บบำรุงรักษาอย่างระวังบางเท่ากับ Micro SD ที่เพิ่งวิวัฒนาการมาในปัจจุบันนะครับผมความหนาเนี่ยครับบางมากในช่วงถัดมานะครับ Olympus และ Fuji นะครับเขาก็มองเห็นถึงข้อจำกัดของ Memory Card ตัวนี้ที่128 เมกะไบต์ครับผมเขาจึงออกตัวที่ชื่อว่า XD Card ขึ้นมานะครับผมซึ่ง XD Card เนี่ยเลิกใช้ไปในปี 2009 ครับหลายๆคนเริ่มมีคำถามครับว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมมันมีเมมโมรีหลายชนิดเยอะแยะขนาดนี้แล้วเวลาไปซื้องงไหมปวดหัวไหมเราต้องหาข้อมูลเยอะไหมต้องบอกว่าคนรุ่นเก่านะครับผมก็จะหาข้อมูลเยอะมากในเรื่องเทคโนโลยีครับและเขาก็จะเป็นแฟนพันธุ์แท้เขาจะมีแบรนด์ loyalty ของเขาอยู่แล้วถ้าไปทางPanasonic นะครับหรือ Leica เนี่ยเขาก็จะไปสาย SD card ไปเลยนะครับผมแล้วก็ถ้าไปทาง Sony ก็ Memory Stick เท่านั้นนะครับผมแล้วก็ถ้าไปทางตัว Canon Nikon นะครับผมก็จะต้องมี Compact Flash CF card แบบนี้นะครับผมแล้วก็ Fuji ครับ Fuji ก็ต้อง XT card เท่านั้นนะครับผมส่วนผู้ผลิตนะครับผมก็จะมีหลายเจ้าอย่างเช่น SanDisk อย่างเช่น Kingston ที่เรารู้จักกันดีนะครับผมแล้วก็พวก Transcend หลายๆบริษัท Apacer บริษัทเหล่านี้ครับเขาก็จะต้องซื้อลิขสิทธิ์ของ Memory Card แต่ละชนิดแล้วแข่งกันผลิตนะครับผมก็จะมีแบบว่า Memory Card เทียบเท่าอย่างMemory Stick ก็จะมีหลายแบรนด์SD Card ก็จะมีหลายแบรนด์เกิดความยุ่งยากสับสนไปหมดเลยครับในช่วงปีประมาณปี 2009 นะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือ Memory Card ส่วนใหญ่ในท้องตลาดครับมีความจุตันอยู่ที่2 กิกะไบต์นะครับผม2 กิกเท่านั้นไม่สามารถเพิ่มความจุได้นะครับผมแต่ตัว SD card ตอนนั้นแนวโน้มของ SD card เริ่มโดมิเนตตลาดแล้วนะครับผมเป็น dominant design ของ memory card แล้ว เขาก้าวข้ามจุดนั้นโดยการออก SDHC ขึ้นมานะครับผมแล้วก็จูงใจด้วยทาง Panasonic ก็ลดค่าลิขสิทธิ์ค่าอะไรต่างๆเปิดให้เหมือนกับเป็นแพลตฟอร์มทั่วไปที่ทุกคนเข้ามาใช้ได้ไม่ได้ห่วงเทคโนโลยีของตัวเองคนก็ผู้ผลิต Memory ทั้งหลายก็เริ่มมาผลิตตัว Micro SD card นะครับผมก็จะมี SDHC ออกมาครับแล้วก็ SDXC ที่เราใช้ในปัจจุบันแต่เดี๋ยวก่อนในเมื่อSD card dominate ตลาดแล้วก็แสดงว่านวัตกรรมจะไม่เกิดขึ้นอีกแล้วใช่ไหมเราจะไม่มีอะไรให้ยุ่งยากปวดหัวอีกแล้วใช่ไหมครับในช่วง3 ปีที่ผ่านมานะครับผมก็มีหัวเว่ยครับออก Memory Card ตัวหนึ่งครับขนาดเล็กพอๆกับ Micro SD Card ตัวนี้แหละชื่อ Nano Memory ครับ NM Card หวังที่จะมาสู้นะครับผมกับ SDHC ด้วยข้อจำกัดของ Micro SDXC เนี่ยที่ Transfer Rate จะอยู่แค่ประมาณ30 เมก per sec นะครับผมแล้วก็พัฒนาต่อไปได้ไม่มากนะครับผมเขาก็เปิดตัว NM Card รุ่น Standard เลย Standard ของเขาอยู่ความเร็วในการ Transfer อยู่ที่90 เมก per sec ครับผมเร็วกว่า Micro SD ทั่วไปถึง3 เท่าและเขาหวังอย่างยิ่งครับผมว่าจะเป็นอนาคตของ Memory Card ในมือถือแต่โชคไม่ดีครับNM Card เนี่ย
ผลิตขึ้นมาเพียงแค่ปีเดียวนะครับผมกระแสนิยมความตอบรับก็ไม่ได้รับความนิยมเท่าที่ควรนะครับผมก็มีปัญหาเรื่องการใช้งานกับความ compatible ประกอบกับหัวเว่ยก็มีคนกล้ามาซื้อลิขสิทธิ์นะครับผมของ NM Card เจ้าเดียวคือ Lexa นะครับผมก็ไม่มี Kingston SanDisk มาช่วยผลิตนะครับผมก็ทำให้ตัวเลือกน้อยลงไปอีกและในที่สุดนะครับผมหัวเว่ยก็กลับมาใช้ micro SD card เหมือนยี่ห้ออื่นครับตอนนี้ก็คงไขข้อสงสัยแล้วใช่ไหมครับว่าทำไมเรากลับไปเห็น card reader นะครับตัวอ่าน memory รุ่นเก่านะครับผมเขาบอกว่าอ่านได้15ชนิดนะครับผมทำไมมันมีชนิดของ memory เยอะแยะมากมายขนาดนั้นนะครับแล้วก็รูเสียบ memory เนี่ยครับเยอะไม่หมดนะครับสล็อตมีกว้างบ้างยาวบ้างบางบ้างนะครับผมซึ่งเรางงมากนะครับผมว่าทำไมมันมีอะไรเยอะขนาดนั้นเราใช้อยู่แค่ช่องเดียวนะครับคือ SD card กับ micro SD card อันนี้ก็คือ dominant design นะครับผมเวลาออกนวัตกรรมครับสิ่งที่คนใช้มากที่สุดก็จะเป็น dominant design หรือ dominate ตลาดนั่นเองนะครับผมสิ่งอื่นๆนะครับที่ไม่สามารถจะครองตลาดได้ก็จะค่อยๆทยอยหายไปในที่สุดทิ้งไว้แค่ดูบนตัวการ์ดรีดเดอร์เนี่ยนะครับเป็นความทรงจำของเราครับเป็นยังไงบ้างครับชาวศิวิไลไอทีไขข้อข้องใจกันไหมครับทุกวันนี้ถ้าเราบอกว่าเราจะไปซื้อเมมโมรี่การ์ดนะครับผมเราแค่บอกแค่กี่กิกนะครับ64กิกนะครับผม128กิก512กิกนะครับผมเราก็จะเข้าใจเลยว่าเราไปซื้อไอตัว micro SD card นะครับผมแพลตฟอร์มแบบนี้เท่านั้นนะครับผมก็ย้อนให้เห็นทั้งหมดทั้งมวลนะครับผม20ปีที่ผ่านมาว่าเราผ่านอะไรมาบ้างนะครับผมและเราก็มีความงงงวยกับสแตนดาร์ดต่างๆมากมายในโลกแค่ไหนนะครับผมยังไงก็ตามถ้าชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะครับย้อนกลับไปนึกถึงอดีตนะครับผมความวุ่นวายในอดีตที่ต่างคนก็ต่างผลิตต่างแข่งแย่งส่วนแบ่งการตลาดแล้วก็ต่างผลักดันเทคโนโลยีตัวเองออกมานะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมช่องศิวิไลไอทีเรามาเป็นแฟนชาวศิวิไลไอทีด้วยกันนะครับผมขอบคุณมากครับเริ่มจาก XD ก่อนนะครับผม XD เราใส่เข้าไปตรงช่อง X ที่เขียนว่า XD เนี่ยครับถัดมาครับผมตัวช่องที่เขียน SD นะครับผมหรือ MMC นะครับผม Multimedia Card เราใส่ตัว SD card ลงไปครับช่องเล็กๆตัวนี้นะครับ T-F TAN FAT นะครับผมหรือชื่อเล่นนะครับหรือชื่อจริงก็คือ Micro SD card ในปัจจุบันครับ Memory ด้านล่างครับผมมี CF นะครับผม Compact Fat นะครับผมหรือ MD นะครับผม MD ก็คือ Micro Die นะครับผมที่ผมเคยพูดถึงก็ใส่ตัว Compact Fat ลงไปแต่นี้ต้องพลิกด้านหลังนะครับผมมีอีกช่องหนึ่งครับเขียนว่า MS ครับผม Memory Stick นั่นเองนี้เราช่องเป็นช่องใหญ่มากเราต้องใส่จากตัวเล็กให้เป็นตัวใหญ่ก่อนนะครับผมใส่เข้าไปถ้าเราเอาชิ้นนี้ไปเสียบกับคอมนะครับผมตอนนี้คอมก็จะเห็น Memory เป็นไดร์นะครับผม1 2 3 4 5 ไดร์เลยนะครับผมไม่น่าเชื่อถ้าใส่ XD ก็จะถึงแค่ตรงรอยบากแค่นี้นะครับแต่ Smart Media บางมากแล้วก็ยาวมากครับผมใส่เข้าไปแบบนี้เลย